มีอันนี้เราก็จะไปขับรถเที่ยวชมบรรยากาศกันนะครับไปทางขวานะ
ก็มาทางนี้เหมือนเดิมซ้ายค่ะทรงละน่าจะขยายถนน